ทุกนิยามความสำเร็จของท่านจะถูกสร้างขึ้นภายใต้วิถี11ประการและหากท่านสามารถเรียนรู้และสร้างกฎทั้ง11ข้อนี้ให้เกิดขึ้นกับท่านได้ชีวิตของท่านจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย The Golden Path กฎทองคำศาสตร์แห่งความสำเร็จวิถี11ประการที่จะทำให้ท่านบรรลุทุกเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณระดับสภาวะไปจนถึงกายภาพของท่านเองเพราะนิยามความสำเร็จของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิตท่านสามารถเข้าถึงได้ภายใต้กฎ11ประการเหล่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ The Golden Path ได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาด้านการสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำงานหรือเวลาอยู่ร่วมกับความสัมพันธ์อยากจะสื่อสารสิ่งที่อยู่ในใจออกไปแต่รู้สึกว่ามันยากเหลือเกินในการที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจหรือบางครั้งการสื่อสารของเราก็ไปทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า miscommunicate หรือการสื่อสารที่ผิดพลาดจนมันกลายเป็นปัญหาหากท่านใดมีปัญหานี้ขอให้ท่านฟังคลิปนี้ให้จบครับและคุณผู้ฟังท่านใดที่คิดว่าตัวเองเป็นคนสื่อสารเก่งอยู่แล้วท่านยิ่งต้องฟังครับความจริงมันเป็นแบบนี้ครับผมจะยกตัวอย่างจากตัวผมเองผมสื่อสารบ่อยใช่ไหมครับผมพูดชัดเจนผมสามารถเปลี่ยนสารที่ยากให้เป็นสารที่ง่ายได้แต่ในการทำงานครับในการนำองค์กรในการบริหารคนมันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่า bias หรืออคติและก็อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องความท้าทายในการสื่อสารมันจะทวีคูณขึ้นครับมันแตกต่างจากตอนที่ผมนั่งพูดอยู่หน้ากล้องมากๆครับเรื่องของการสื่อสารจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับแล้วมันจะต้องฝึกมันสำคัญถึงขนาดที่ว่าสมมติคุณผู้ฟังบางท่านอาจจะยังไม่ได้เริ่มทำงานหรือบางท่านเริ่มทำงานแล้วอยากประสบความสำเร็จความจริงของโลกเป็นแบบนี้ครับสำหรับมนุษย์คนคนหนึ่งทำงานเก่งมีศักยภาพเชี่ยวชาญแล้วสามารถสร้างผลงานดีเด่นออกมาได้กับคนที่สองอาจจะเก่งน้อยกว่าแต่มีความสามารถในการสื่อสารนำเสนอแล้วก็ทำให้คนเข้าใจว่างานที่เขาจะทำหรือแผนงานที่ทีมของเขาจะไปเป็นอย่างไรทุกท่านเชื่อไหมครับในเกมยาวคนที่สองคนที่สื่อสารเป็นประสบความสำเร็จมากกว่าคนแรก 100% ครับอย่างแรกเลยคือคนที่สองจะมีโอกาสได้มาเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าคนที่ทำงานเก่งและอีกส่วนที่สำคัญคือเขาจะสามารถพิชิตใจผู้คนได้ครับถ้าใช้คำที่แรงหน่อยก็คือเขาสามารถประจบประแจงคนเป็นและก่อนอื่นเลยผมอยากให้ทุกท่านมองคำว่าประจบประแจงให้มันเป็นกลางมากที่สุดมันไม่ใช่คำที่แย่มันไม่ใช่คำที่แสดงถึงความไม่จริงใจครับคำว่าประจบประแจงคือการเอาใจใส่อีกฝ่ายหนึ่งเราตัดอคติตรงนี้ออกไปเลยครับแล้วท่านจะเข้าใจความเป็นไปของโลกมากขึ้นหากเราเคยเจอสถานการณ์ที่เราก็ทำงานเก่งนะแต่คนนั้นเนี่ยเอาแต่ประจบประแจงจนได้เลื่อนขั้นจนได้ก้าวหน้าบางทีปัญหาครับอยู่ที่เราครับไม่ได้อยู่ที่เขาเลยเขาเป็นคนสื่อสารเก่งและเราแพ้เขาเรื่องนี้ก็เท่านั้นเองและผมจะพาคุณผู้ฟังมาเอาชนะด้วยทักษะการสื่อสารนี่ครับวิชานี้สำคัญมากผมเพิ่งมาสังเกตว่าเวลาพูดถึงเรื่องการสื่อสารผมจะรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเรามาเริ่มที่หนังสือเล่มนี้ครับพูดแบบนี้ไงใครๆก็อยากฟังต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์บ้านเรานะครับทาง O2 ที่นำมาแปลแล้วก็ผู้เขียนครับคุณทาคาฟุมิคาคิอุจิเทคนิคการสื่อสารต่อไปนี้ครับจะทำให้คนรับฟังท่านครับเทคนิคการสื่อสารไม่เท่ากับเทคนิคการพูดนะครับเรามาไขตรงนี้กันก่อนเทคนิคการพูดครับใครๆก็ทำได้ครับเพียงแค่มีสคริปต์มีรูปแบบคำแล้วก็จำแล้วก็พูดออกมาใครๆก็ทำได้ครับแต่ถ้าเป็นการสื่อสารเท่านั้นแหละครับมันจะไม่ได้มีแค่เรื่องของการพูดแล้วครับสมมติคุณผู้ฟังกำลังคุยอยู่กับผมนะครับมีอะไรบ้างครับที่ผมสื่อสารออกมาให้คุณผู้ฟังเข้าใจนอกจากคำพูดบุคลิกภาพละหนึ่ง
การแต่งกายรวมหรือเปล่าครับน้ำเสียงใช่หรือเปล่าสีหน้าแววตาของผมการทำผมหรืออะไรต่างๆที่คุณผู้ฟังทั้งเห็นและไม่เห็นมันคือการสื่อสารหมดเลยมันจึงเป็นเหตุผลว่าจริงๆแล้วการสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอยู่ร่วมกับคนการสื่อสารในที่ประชุมซับซ้อนกว่าที่เราคิดครับสำหรับส่วนแรกนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ Fundamental of Communication Fundamental ก็คือพื้นฐานนะครับจะมีอยู่3ข้อหลักๆแต่ถ้าเริ่มที่ข้อแรกผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเกือบ 90% เคยได้ยินกฎนี้ครับกฎเมลาเบียน7 38 55ตรงนี้ผมจะไม่ลงลึกนะครับแต่ผมจะขอไปเร็วๆรูปแบบการสื่อสารของมนุษย์ครับประกอบไปด้วย3องค์ประกอบหลักๆซึ่งแต่ละองค์ประกอบจะมีอิทธิพลต่อสารที่เราสื่อไม่เท่ากันครับเลข7ก็คืออิทธิพลจากคำพูดสิ่งที่ผมพูดคำที่ผมใช้มีอิทธิพลต่อการสื่อสาร 7% 38ครับน้ำเสียงที่เราใช้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เรามีอารมณ์โกรธน้ำเสียงมันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบเลยเจ้าน้ำเสียงเนี่ยแหละครับมีอิทธิพลต่อสารที่เราสื่อถึง 38%และทีนี้ครับเจ้า 55% ก็คือบุคลิกภาพภาษากายหรือสิ่งที่เป็นอวัจนภาษาที่ไม่ใช่ถ้อยคำหรือไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาสิ่งนี้ครับมีอิทธิพลต่อการสื่อสารถึง 55% ตอนแรกผมบอกว่าการสื่อสารมันซับซ้อนมันมีหลายมิติมากเลยแต่พอทำออกมาให้ง่ายก็จะแบ่งออกมาได้เป็น3โซนขอให้คุณผู้ฟังตามมาตรงนี้ให้ทันนะครับเพราะถ้าท่านตามไม่ทันท่านจะไปส่วนต่อไปไม่ได้ดังนั้นบางครั้งเวลาเราสื่อสารอะไรแล้วไม่เข้าใจบางทีครับปัญหาหลักๆอาจจะไม่ได้อยู่ที่คำที่เราใช้ก็ได้แต่มันอยู่ที่น้ำเสียงมันอยู่ที่การวางตัวของเราบางทีเราเดินเข้าหาเขาแล้วเราทำหน้าบึ้งตึงแต่จริงๆเรามีคำพูดดีๆจะไปให้อีกฝ่ายสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ฟังคำพูดหรอกครับเขาฟังบุคลิกภาพของเรานี่คือมนุษย์มันคือจิตวิทยานั่นเองทีนี้ครับฟันดาเมนทัลที่2หรือพื้นฐานที่2ถ้าคุณผู้ฟังสร้างสิ่งนี้กับคนที่ท่านจะสื่อสารได้ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ต่อหน้าท่านหรืออยู่ในโซเชียลมีเดียเขาจะฟังท่านครับสิ่งนั้นก็คือ trust ครับความเชื่อใจอันนี้สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขายครับการขายคือการนำเสนอมูลค่านำเสนอสินค้าหรือบริการที่เรามีให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าสิ่งที่เราจะทำให้เขามันมีคุณค่านะและครับมนุษย์จะอุดหนุนหรือจะรับฟังคนที่เชื่อใจเท่านั้นครับยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณผู้ฟังเป็นพนักงานขายแล้วมีคู่แข่งอีกคนหนึ่งคนที่จะสามารถนำเสนอขายและประสบความสำเร็จคือคนที่สามารถทำให้ลูกค้าเชื่อใจมากที่สุดครับถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะขายจะมีราคาแตกต่างกันแต่สุดท้ายแล้วความเชื่อใจเนี่ยแหละครับจะเป็นตัววัดเลยว่าใครจะเป็นคนที่สามารถปิดการขายได้ในการทำงานก็เช่นเดียวกันครับเราเคยเชื่อกันว่าและส่วนใหญ่เรามักจะเคยเชื่อแบบนี้กันคนที่เวลาพูดอะไรแล้วคนอื่นจะรับฟังคนคนนั้นจะต้องมีอำนาจจะต้องมีตำแหน่งจะอยู่ในจุดที่สามารถบงการคนอื่นได้มันก็จริงส่วนหนึ่งครับแต่ถ้าถามว่าสุดท้ายแล้วในระยะยาวในการที่เขาจะสั่งการใครในการที่เขาจะมีอำนาจเหนือคนคนนั้นมันก็ไม่ยั่งยืนหรือว่าหนึ่งอำนาจเหล่านั้นก็จะเสื่อมสลายลงไปและเขาก็จะกลายเป็นคนที่ถูกเกลียดแต่คนที่สามารถสร้างความเชื่อใจในหมู่พวกพ้องได้ต่อให้เขาไม่มีตำแหน่งครับเขาก็จะมีบารมีหรือมีความเป็นผู้นำในกลุ่มคนทันที trust ครับคำถามก็คือถ้าเรารู้แล้วว่าการสร้างความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญและเราจะต้องสร้างกันอย่างไรล่ะกลางคลิปครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน Fundamental ที่3ครับคุณผู้ฟังท่านใดรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสื่อสารไม่เก่งกลัวการพูดในที่ชุมนุมไม่กล้านำเสนอแผนงานหรือพิชธุรกิจนี่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยใครที่มีปัญหานี้ช่วยส่งอภิจิตรมาให้ผมนะครับหรือจะยกมือก็ได้นะครับผมจะมีประโยคนึงครับมันอาจจะแรงระดับหนึ่งแต่มันคือความจริงครับซึ่งผู้เขียนท่านนี้ครับคุณคาคิอุจิได้เขียนลงไป
เราจะเอาความเขินอายมาใช้ในการทำงานไม่ได้คุณควรต้องตัดนิสัยส่วนตัวออกจากงานมิฉะนั้นคุณก็จะกลายเป็นแค่คนไร้ความเป็นมืออาชีพครับพูดง่ายๆนะครับไม่ว่าท่านจะมองว่าตัวเองเป็นคนสื่อสารเก่งหรือไม่เก่งกลัวการพูดในที่ชุมนุมหรือไม่สำคัญครับเพราะคุณจะต้องตัดนิสัยส่วนตัวออกจากการทำงานคุณจะต้องเป็นคนที่สื่อสารเป็นคุณจะต้องเอาความเขินอายออกไปการมี2 บุคลิกคือเรื่องจำเป็นครับในการสื่อสารการทำงานนี่แหละครับหากท่านเป็นคนสื่อสารไม่เก่งหรือเชื่อว่าตัวของตัวท่านเป็นคนไม่ชอบพูดแต่ในการทำงานท่านจะเอานิสัยส่วนตัวมาใช้ไม่ได้ครับท่านจะต้องเปลี่ยนหรือสร้างตัวตนที่2ขึ้นมาและตัวตนที่2นี้จะต้องฝึกการสื่อสารครับสรุปฟันดาเมนทัลนะครับพื้นฐาน 1. รูปแบบการสื่อสารของมนุษย์จะมีอยู่3ส่วนหลักๆบุคลิกภาพน้ำเสียงและก็คำพูดฟันดาเมนทัลที่2ความเชื่อใจเป็นสิ่งที่สำคัญการสร้างความเชื่อใจสำคัญกว่าการเตรียมเรื่องราวที่จะไปพูดซะอีกและข้อที่3อย่าเอาความเขินอายมาใช้ในที่ทำงานมิฉะนั้นท่านจะเป็นคนไม่มีความเป็นมืออาชีพครับต่อไปเราจะมาเริ่มวิชาจริงๆแล้วนะครับเฟสที่1ครับการสื่อสารให้เข้าใจด้วยแบบจำลองอาคาร7ชั้นผู้เขียนท่านนี้ครับเขาได้เริ่มแบบนี้ครับรูปแบบการสื่อสารหากคุณผู้ฟังจะต้องการยกระดับทักษะนี้มันจะมีอยู่7ลำดับชั้นการสื่อสารที่จะต้องฝึกซึ่งไม่ยากครับและคุณผู้ฟังสามารถฝึกได้เลยข้อที่1ครับสมมติคุณผู้ฟังจะไปสื่อสารกับใครผมขอให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพนะครับสมมติท่านจะต้องเอาการสื่อสารไปใช้กับงานใดงานหนึ่งงานนั้นคืออะไรครับพิชธุรกิจนำเสนอโปรเจกต์สรุปผลกำไรขาดทุนสรุปผลการวิจัย R&D อะไรก็ตามที่คุณผู้ฟังจะนึกออกการขายก็ได้ครับการสื่อสารนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับทำไมผมถึงให้คุณผู้ฟังคิดถึงเรื่องที่ท่านจะไปพูดเพราะแบบจำลองอาคาร7ชั้นแรกก็คือการตั้งเป้าหมายครับในการจะสื่อสารครับเราควรรู้ไว้ก่อนว่าเราจะไปสื่อสารกับเขาเรื่องอะไรถ้าเป็นภาษาสากลก็คือ agenda จะต้องชัดครับสมมุติครับผมจะยกตัวอย่างให้นะครับเพื่อที่ทำให้ท่านเห็นภาพง่ายๆสมมติคุณผู้ฟังจะไปนำเสนอขายบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกค้าแน่นอนครับว่าเป้าหมายคือการปิดการขายแต่ถ้าพินิจพิเคราะห์ให้มากขึ้นการที่คนคนหนึ่งจะซื้ออะไรสักอย่างกับนักขายคนหนึ่งตัวแปรสำคัญก็คือความเชื่อใจทีนี้คุณผู้ฟังก็ได้เป้าหมายแล้วครับเราจะต้องไปสร้างความเชื่อใจกับลูกค้าท่านนี้เพื่อที่จะทำให้เขาเห็นว่าเราใส่ใจเขาเรามาแก้ปัญหาบางอย่างให้เขาเรามีเป้าหมายแล้วครับหรือถ้าคุณผู้ฟังจะนำเสนอในที่ประชุมหรือต้องการเจรจาต่อรองกับผู้บริหารเป้าหมายนั้นคืออะไรเพราะถ้าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายเลยโอกาสที่เราจะพูดหลุดทะเลหรือพูดเรื่องที่เขาไม่ได้อยากฟังเกือบ 90% ครับมันจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่มีเป้าหมายผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยธุรกิจกับทางองค์กรใหญ่ที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้ไปสิ่งที่ช่วยชีวิตผมไว้ก็คือการรู้ว่าวันนั้นจะไปคุยอะไรครับคือด้วยความที่ทางผู้ร่วมงานนะครับเตรียมแผนมาให้เลยรู้เลยสคริปต์ที่เราควรจะเตรียมไว้มีอะไรบ้างมันทำให้การถามและการตอบคำถามเป็นไปอย่างไหลลื่นครับและสิ่งนั้นแหละครับที่ช่วยชีวิตพวกผมไว้และคุณผู้ฟังครับกี่ครั้งแล้วครับที่เราไปนำเสนอเราไปพูดคุยกับคนที่มีอิทธิพลต่อหน้าที่การงานของเราโดยไม่มีเป้าหมายนี่คือข้อที่1ครับจงตั้งเป้าหมายหรือมีวัตถุประสงค์ในการสื่อสารข้อที่2วิชานี่ครับแบบจำลองนี้จะทำให้ท่านได้ซื้อใจของผู้อื่นมันก็คือการยอมรับตัวตนของอีกฝ่ายครับคุณไลออนไหนเมื่อกี้บอกให้การสื่อสารเราต้องมีเป้าหมายในการพูดแล้วทำไมอยู่ดีๆเราจะต้องมายอมรับตัวตนของคนที่เราจะไปสื่อสารด้วยล่ะความจริงเป็นแบบนี้ครับมนุษย์จะไม่มีทางฟัง
คนที่เขารู้สึกว่าคนคนนั้นไม่ยอมรับในตัวเขาผมจะทำเป็นสมการนะครับ A กับ B สมมติคุณผู้ฟังเป็น A แล้วจะไปคุยกับ B B จะไม่มีทางยอมรับ A หาก A แสดงท่าทีไม่ยอมรับในตัวตนของ B ครับมันเป็นสิ่งที่สื่อสารกันผ่านพลังงานนะครับถ้าพูดกันในเชิงของวิทยาศาสตร์ควอนตัมแต่จริงๆแล้วการยอมรับตัวตนของอีกฝ่ายมันก็คือการเคารพนั่นแหละครับเวลาคุณผู้ฟังจะไปสื่อสารกับใครเอาฟิลเตอร์ออกไปเลยครับว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นประจบคนนั้นเป็นคนหัวอ่อนหัวแข็งเอาฟิลเตอร์ออกไปเลยครับเพราะถ้าเราใส่ฟิลเตอร์หรือใส่การตัดสินคนอื่นไปด้วยเกือบ 99% เราจะถูกอีกฝ่ายปฏิเสธสารที่เราจะสื่อออกไปครับเท่านั้นเลยครับซึ่งตรงนี้บางทีท่านก็รู้อยู่แล้วครับแต่มันก็ทำได้ยากเหมือนกันคุณผู้ฟังเคยไหมครับเวลามีใครมาพูดอะไรกับเราสักอย่างเราเผลอคิดคำตอบในหัวแล้วก็เตรียมจะพูดไปแล้วกี่ครั้งแล้วครับที่อยู่ดีๆเราเผลอพูดขัดในสิ่งที่อีกฝ่ายอยากจะปรึกษาเราแต่เราดันไม่ได้ปล่อยให้เขาพูดจบจนสุดท้ายก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้มีอะไรเข้าใจกันเลยกี่ครั้งแล้วครับที่อคติของเราทำให้เราไม่สามารถมองเห็นข้อดีของคนอื่นแล้วมันก็ทำให้เราไม่มีความสุขนี่แหละครับคือการยอมรับตัวตนของอีกฝ่ายนี่คือแบบจำลองที่2ครับเวลาจะไปสื่อสารกับใครถอดฟิลเตอร์ออกครับมองในแบบที่เขาเป็นยอมรับมนุษย์ในสิ่งที่มนุษย์คนนั้นเป็นแบบจำลองแบบที่3เน้นอีกฝ่ายเป็นที่ตั้งครับโครงสร้างตัวที่3สมมติคุณผู้ฟังจะไปนำเสนอหรือสื่อสารในเรื่องอะไรก็ตามสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญไม่ใช่สิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราพูดครับแต่ควรเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายอยากจะฟังหรือสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมจะนำเสนอแล้วกันว่าการศึกษาสำคัญขนาดไหนหากผมไปพูดกับนักธุรกิจผมก็จะพูดประมาณนี้ครับการศึกษาครับคือสิ่งที่จะกำหนดอิสรภาพของคนสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและในตลาดการศึกษาครับมันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งไม่มีทางที่เราจะขาดสิ่งนี้ไปได้หากเราสามารถเจาะตลาดกลุ่มนี้ได้เราจะเติบโตและเมื่อเราเติบโตเราจะกลายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศและเมื่อเราสามารถกลายเป็นอันดับหนึ่งได้เราก็จะเตรียมแผนเอาชนะกำแพงทางภาษาเพื่อไประดับสากลอันนี้คือการนำเสนอในรูปแบบนักธุรกิจกับนักธุรกิจแต่ถ้าผมจะไปนำเสนอกับเด็กมหาวิทยาลัยมันจะคนละเรื่องเลยครับการศึกษาสำคัญนะครับมันจะทำให้เรามองเห็นโอกาสในอนาคตและที่สำคัญก็คือเจ้าการศึกษานี่เองมันจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นและการรู้จักตัวเองเนี่ยแหละครับจะทำให้น้องๆมองเห็นความเป็นไปได้น้องอาจจะล้มบ้างลุกบ้างแต่มันคือประสบการณ์ขอให้เรียนรู้ให้เยอะเข้าไว้ครับนี่คือการสื่อสารโดยมีอีกฝ่ายเป็นที่ตั้งครับเพราะถ้าตัวผมใช้รูปแบบการสื่อสารเดียวเลยมันก็อาจจะไม่มีความเป็นมืออาชีพนั่นเองมันอาจจะยากนิดนึงครับสำหรับข้อนี้แต่มันจำเป็นครับเวลาคุณผู้ฟังไปนำเสนอเรื่องอะไรก็ตามใครเป็นคนฟังท่านกำลังจะไปสื่อสารกับใครอันนี้คือกรณีที่1กรณีที่2ครับผมจะมีคีย์หนึ่งที่สำคัญมากสมมติคุณผู้ฟังมีเรื่องที่จะเล่าและประเอิญครับมันเป็นเรื่องของท่านความจริงก็คือทุกคนต่างสนใจเพียงแค่เรื่องของตัวเองครับและถ้าหากเราอยากจะนำเรื่องเล่าของเราให้คนอื่นฟังและต้องการให้เข้าถึงใจเขาด้วยทำยังไงได้บ้างล่ะคุณผู้ฟังคิดว่าเราจะมีวิธีไหนบ้างครับคำตอบก็คือไม่มีวิธีที่ตายตัวแต่เพียงแค่เน้นอีกฝ่ายเป็นที่ตั้งยกตัวอย่างเช่นสมมติผมจะเล่าให้ฟังว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจมันมีความเสี่ยงและมันก็มีความท้าทายอะไรบ้างผมก็อาจจะพูดให้อีกฝ่ายได้คิดภาพตามผมอาจจะบอกว่าอ๋อ
ในตอนที่ผมเริ่มธุรกิจมาผมก็เจอความท้าทายอย่างนั้นอย่างนี้จนตอนนี้เติบโตมาในปริมาณเท่านั้นเท่านี้หากผมเล่าในกรณีนี้ครับถือว่าผมยังไม่ได้เล่าโดยการเน้นอีกฝ่ายเป็นที่ตั้งแต่ถ้าผมจะเล่าโดยการเน้นอีกฝ่ายเป็นที่ตั้งจะได้แบบนี้ครับในช่วงประมาณ3ปีที่แล้วผมมีโอกาสได้เปิดธุรกิจครับแล้วธุรกิจก็เติบโตทำเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาแล้วคุณเอครับผมเชื่อว่าเมื่อคุณเอเริ่มต้นเปิดบริษัทของตัวเองคุณเออาจจะมองเห็นความไปได้ต่างๆเพราะตอนที่ผมเปิดบริษัทมาสิ่งที่ท้าทายก็คงไม่พ้นเรื่องของการบริหารบุคลากรและในตอนที่คุณเอเริ่มดำเนินธุรกิจมาสักพักหนึ่งคุณเออาจจะต้องเริ่มหาบุคลากรดังนั้นมันจะเป็นโอกาสที่ดีมากที่คุณเอจะศึกษาเรื่องของคนตั้งแต่ตอนนี้บริบทมันเปลี่ยนไปครับเห็นไหมครับคุณผู้ฟังผมเริ่มเล่าในมุมของอีกฝ่ายที่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาอาจจะเจอในอนาคตเพราะสุดท้ายมนุษย์ล้วนอยากฟังเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองครับเห็นไหมครับคุณผู้ฟังมันเป็นศิลปะที่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากแต่มันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวดังนั้นพื้นฐานตัวที่3ครับแบบจำลองอาคารชั้นที่3เน้นอีกฝ่ายเป็นที่ตั้งเวลาเล่าเรื่องของตัวเองเล่าในกรณีให้อีกฝ่ายเห็นภาพตัวเขาเองกำลังอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยและที่สำคัญเวลาจะไปสื่อสารกับใครขอให้ทุกท่านรู้ด้วยครับว่าเรากำลังไปสื่อสารกับคนประเภทไหนความชอบของเขาคืออะไรและสิ่งใดที่เขาอยากฟังโอเคนะครับต่อไปครับแบบจำลองชั้นที่4เปรียบเทียบให้เห็นภาพครับข้อนี้ผมชอบมากบางครั้งเราก็ลืมครับเวลาเราเล่าอะไรยากๆผมจะเอาโมเดลควอนตัมที่ผมเคยเล่าไว้ในหนังสือของดร.โจนะครับเอาแบบยากก่อนในโลกของควอนตัมครับสิ่งที่มันน่ามหัศจรรย์ก็คือพฤติกรรมของอะตอมด้วยความที่อะตอมครับประกอบไปด้วยอนุภาคย่อยก็คือนิวตรอนโปรตอนและอิเล็กตรอนนิวตรอนกับโปรตอนรวมกันเป็นนิวเคลียสแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆครับซึ่งเจ้าอิเล็กตรอนนี่ครับวิ่งเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ถูกคายพลังงานออกมาซึ่งมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากพอผมใช้คำว่าคายพลังงานหลายท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าผมจะเล่าให้เห็นภาพก็คือลองเปรียบเทียบดูนะครับเหตุผลที่การวิ่งของอิเล็กตรอนแล้วมันไม่คายพลังงานมหัศจรรย์ผมขอให้ทุกท่านนึกภาพสนามกีฬาแห่งหนึ่งครับแล้วจะมีคนคนหนึ่งวิ่งอยู่รอบสนามกีฬานั้นคนคนนั้นก็คือผมเองในชีวิตส่วนใหญ่ครับหากเราวิ่งรอบสนามกีฬานานๆเข้าเราก็จะต้องหมดแรงเราก็จะต้องเหนื่อยแล้วเราก็จะวิ่งต่อไม่ได้ถูกต้องไหมครับซึ่งนั่นก็เป็นกฎฟิสิกส์ในโลกแห่งความเป็นจริงแต่สำหรับเจ้าอิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสอิเล็กตรอนครับเปรียบเสมือนตัวผมคนหนึ่งที่วิ่งรอบสนามเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยวิ่งได้เรื่อยๆวิ่งไม่หยุดนั่นคือสิ่งที่มหัศจรรย์และมนุษย์เองก็ยังหาคำตอบไม่ได้ครับว่าเพราะอะไรอิเล็กตรอนถึงไม่ได้คายพลังงานออกมาคุณผู้ฟังเห็นภาพมากขึ้นไหมครับในโมเดลของควอนตัมสิ่งนี้แหละครับที่เรียกว่าการเปรียบเทียบตรงนี้หากคุณผู้ฟังนำไปใช้นะครับท่านจะกลายเป็นคนที่สื่อสารแล้วดูเป็นมืออาชีพมากๆอีกตัวอย่างนึงครับรถไฟชินคันเซ็นครับมันวิ่งเร็วมากเลยมันเร็วเท่านั้นเท่านี้กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าผมบอกเป็นตัวเลขสำหรับท่านใดที่ทำเกี่ยวกับวิศวกรเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะพอเข้าใจแต่คนที่ไม่ได้มีความรู้เลยแน่นอนเขาก็ไม่เข้าใจวิธีที่จะเอาชนะความไม่เข้าใจนี้ได้ก็คือการเปรียบเทียบครับผมก็เปลี่ยนเลยรถไฟชินคันเซ็นวิ่งเร็วมากครับเพียงแค่เวลา3วินาทีก็ได้1สนามฟุตบอลแล้วเป็นไงครับเห็นภาพมากขึ้นไหมครับลองเอาไปฝึกดูนะครับอันนี้จะต้องใช้เวลาฝึกพอสมควรและมันคุ้มค่าครับนี่คือแบบจำลองชั้นที่4ชั้นที่5ครับชั้นนี้คือชั้นที่ยากที่สุดและเราคิดว่าเราคิดว่าเราทำทักษะนี้ได้ดีแต่เกือบ 95% บนโลกนี้ทำทักษะนี้ไม่ดีครับทักษะนั้นก็คือทักษะการฟังครับ listen ทำไมการฟังจึงเป็นสิ่งที่ยากที่สุดการดูอีกฝ่ายพูดการหาคำพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายจะสื่อออกมาเราก็แค่นั่งเฉยๆไม่เห็นจะยากอะไรใน
มุมมองของการฟังที่แท้จริงนะครับมันไม่ใช่การฟังแค่คำพูดมันคือการฟังน้ำเสียงมันคือการฟังการเปลี่ยนผ่านของกิริยาอีกฝ่ายถ้าเราฟังได้ถึงขั้นนั้นเราโค้ชคนได้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่เราไม่ได้ทำดูง่ายๆครับคุณผู้ฟังในความสัมพันธ์รอบตัวคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าท่านนับนิ้วได้เลยว่าใครเวลาที่ท่านไปพูดคุยแล้วเขาฟังจริงๆเขาไม่ขัดผมเชื่อว่าท่านนับนิ้วตัวเองได้เลยการฟังยากครับยากกว่าการพูดยากกว่าการคิดคำถามเสียด้วยซ้ำเพราะการฟังจริงๆนะครับมันจะต้องฟังในสิ่งที่เขาไม่ได้สื่อออกมาด้วยผมจะให้คุณผู้ฟังฝึกเลยนะครับพร้อมนะครับผมขอให้คุณผู้ฟังลองฟังสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ในตอนนี้ครับแล้วทีนี้ขอให้คุณผู้ฟังลองฟังน้ำเสียงผมหน่อยว่าน้ำเสียงของผมในตอนนี้มันกำลังจะสื่ออารมณ์อย่างไรบางทีครับน้ำเสียงที่กำลังเกิดขึ้นอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ผมพูดก็ได้แล้วทีนี้น้ำเสียงครับขอให้คุณผู้ฟังลองโฟกัสที่บุคลิกภาพของผมแววตาของผมกำลังจะบ่งบอกอะไรท่านสีหน้าของผมในตอนนี้มันเกิดการเปลี่ยนผ่านอย่างไรบ้างแล้วท่านั่งที่ผมกำลังใช้อยู่ในตอนนี้มันมีความหมายหรือผมกำลังจะสื่อความหมายว่าอะไรหรือเปล่าลองดูครับหรือแม้แต่ช่วงที่ผมกำลังเงียบอยู่นี้เองท่านก็ฟังได้ครับนี่คือทักษะการฟังครับหลายท่านอาจจะยังไม่เคยสังเกตใครขนาดนี้มาก่อนเลยถูกต้องไหมครับเราคิดแค่ว่าการฟังก็คือฟังแต่จริงๆมันลึกกว่านั้นครับอันนี้จะต้องฝึกครับมันจะต้องฝึกทั้งการสังเกตและในขณะเดียวกันมันจะต้องฝึกทักษะของการถ่อมตนด้วยครับเพราะเวลาเราฟังใครสักคนพูดนานๆเข้าเราอาจจะเริ่มเบื่อเราอาจจะเริ่มอยากมีคำตอบบางอย่างที่จะพูดกลับไปการฟังครับจึงต้องอิงอยู่กับ2 อย่างการสังเกตและก็การควบคุมความถ่อมตนของตนเองเราจบกันที่แบบจำลองชั้นที่5นะครับเรามากันที่แบบจำลองชั้นที่6ความสนิทสนมใช่ครับการสร้างความสนิทสนมกับอีกฝ่ายหรือคนที่เราจะสื่อสารสำคัญมากครับบางทีเวลาเราไปสื่อสารอะไรที่เราเตรียมมาดีแต่ก็ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ได้ฟังเราเพราะเราอาจจะยังมีความสนิทสนมไม่พอครับความสนิทสนมครับผมจะเอาศาสตร์ทางจิตวิทยามาให้คุณผู้ฟังคำนั้นจะมีคำว่า rapport หรือ rapport ขอให้จำคำนี้ไว้นะครับคำว่า rapport ครับก็คือการสร้างความคล้ายคลึงกับอีกฝ่ายความจริงของจิตวิทยามนุษย์เป็นแบบนี้ครับมนุษย์มักจะรู้สึกดีกับคนที่เหมือนกับเขาใช่ครับแค่นั้นเลยครับและคำว่าเหมือนในที่นี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่าคล้ายก็ได้ครับมีอะไรบ้างสมมุตินะครับถ้าผมจะไปสร้างความสนิทสนมกับใครสักคนสมมติเขาเป็นนักธุรกิจด้วยกันแล้วเราจะไปเจรจาร่วมงานกันอย่างแรกที่ทำได้ง่ายเลยครับผมควรจะแต่งกายให้ใกล้เคียงกับเขาถ้าเขาใส่สูทผมใส่สูทถ้าเขาใส่สูทแล้วถอดสูทแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเชิ้ตเมื่อผมไปผมก็จะถอดเสื้อสูทแล้วก็เปลี่ยนเป็นเสื้อเชิ้ตด้วยนั่นคือการแรปพอน้ำเสียงหากเขาเป็นคนพูดเร็วผมก็จะเพิ่มความเร็วในการพูดให้มันสปีดใกล้เคียงกับเขาหรือถ้าเขาเป็นคนพูดช้าผมก็อาจจะลดระดับการพูดถ้าเขาเป็นคนพูดเสียงนุ่มหรือเสียงเบาผมก็อาจจะลดระดับการพูดของตัวเองให้ใกล้เคียงกับเขามากขึ้นท่านั่งหากเขาเป็นคนนั่งเปิดเผยนั่งแบบสบายๆผมก็ควรจะนั่งท่าให้ใกล้เคียงกับเขาแต่ไม่ต้องเหมือนกันเป๊ะนะครับเดี๋ยวมันจะเขาเรียกว่าโดนจับได้มันจะไม่เนียนนั่นเองนี่แหละครับคือการแรปพอจะบอกว่ามันเป็นการประจบหรือจะเป็นการใส่ใจอีกฝ่ายก็ได้ครับอยู่ที่ว่าท่านคิดอย่างไรกับอีกคำหนึ่งก็คือ pacing before leading ครับคำว่า pacing ยกตัวอย่างนะครับสมมติคุณผู้ฟังจะต้องการโน้มน้าวให้ใครสักคนเชื่อในสิ่งที่เราพูดผมจะเปรียบเทียบเป็นการวิ่งมาราธอนผมนำโมเดลแบบจำลองการเปรียบเทียบมาใช้แล้วนะครับสมมุติในการวิ่งมาราธอนครับคุณผู้ฟังเห็นคนคนหนึ่งกำลังวิ่งอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าอยากให้คนคนนี้
วิ่งเร็วเท่ากับคุณเพราะจะได้ไปด้วยกันคุณจะมี2ทางเลือกครับทางเลือกที่1วิ่งไปใกล้ๆเขาแล้วก็บอกว่าเร่งความเร็วหน่อยแล้วก็ตามผมมาโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันจะไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าในกรณีที่2คุณผู้ฟังวิ่งไปใกล้ๆเขาแล้วก็คุยกับเขาครับพูดคุยสารทุกข์สุขดิบแล้วก็วิ่งสปีดใกล้ๆกันกับเขาแล้วเมื่อคุยไปสักพักหนึ่งคุณผู้ฟังค่อยๆเริ่มเร่งสปีดและเขาคุยกับท่านอยู่ยังไงเขาก็ต้องเร่งตามเร่งไปเร่งมาอยู่ดีๆเขาก็วิ่งความเร็วเท่ากับท่านแล้วนี่คือคำว่า pacing before leading ครับวิ่งเท่ากับเขาก่อนทำตัวให้คล้ายคลึงกับเขาก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยโน้มนำให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการแบบเนียนๆครับนี่คือการสร้างความสนิทสนมครับมันอาจจะดูเหมือนคำประจบใช่ไหมครับแต่มันคือจิตวิทยามนุษย์ครับคนที่ทำสิ่งนี้ได้ล้วนประสบความสำเร็จทุกคนครับแล้วตัวสุดท้ายครับก็คือความเชื่อใจอันนี้คือแบบจำลองชั้นบนสุดครับความเชื่อใจเราจะสร้างความเชื่อใจกับคนได้อย่างไรผมจะขอนำส่วนหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังนะครับสุดท้ายแล้วความเชื่อใจคือสิ่งที่กำหนดว่าสารที่เราจะสื่อจะไปถึงใจเขาหรือไม่องค์ประกอบตัวแรกครับก็คือความจริงใจครับควรพูดคุยโต้ตอบกับอีกฝ่ายด้วยความละเอียดอ่อนและจริงจังอย่างแรกครับฟังจริงๆและเวลาพูดก็คำนึงถึงสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการด้วยหากเราตั้งใจฟังสิ่งที่อีกฝ่ายพูดจริงๆความจริงใจมันจะสื่อไปได้ครับคุณผู้ฟังลองนึกถึงภาพที่ใครสักคนฟังสิ่งที่เราพูดจริงๆดูสิครับอยู่ดีๆเราก็รู้สึกดีกับเขาโดยที่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยการฟังคือการซื้อใจคนครับตัวที่2ความสามารถครับสุดท้ายแล้วกฎของผู้นำข้อหนึ่งก็คือเราจะตามผู้นำที่แข็งแกร่งกว่าเราเสมอครับดังนั้นหากคุณผู้ฟังต้องการสร้างความเชื่อใจกับใครอย่างแรกครับท่านจะต้องมีความสามารถอยู่ก่อนแล้วครับโดยเฉพาะในแวดวงการทำงานเรามักจะศรัทธาหัวหน้าที่ทำงานเก่งทำงานเป็นรู้หลายอย่างรู้กว้างและสามารถให้คำแนะนำเราได้ดังนั้นครับนอกจากทักษะการสื่อสารแล้วเพิ่มศักยภาพการทำงานของเราด้วยองค์ประกอบตัวที่3ผลงานและความสำเร็จครับแน่นอนครับยกตัวอย่างตัวผมเลยแล้วกันครับช่อง The Library ตอนนี้สมมุตินะครับเพิ่งเปิดมาใหม่เลยมีผู้ติดตามอยู่10คนแล้วอยู่ดีๆผมมาพูดเรื่องนี้คุณผู้ฟังว่าเครดิตความน่าเชื่อถือมันจะลดลงไปเยอะไหมครับมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านไม่รู้จักผมมาก่อนเลยผลงานและความสำเร็จมันเป็นเครดิตที่สำคัญครับดังนั้นเติมพอร์ตตัวเองให้มีผลงานเยอะๆด้วยนั่นเองตัวที่4ความบ่อยในการพบเจอกับอีกฝ่ายครับยิ่งเราเห็นหน้าใครบ่อยๆเราจะชอบเขาครับผมเฉลยเลยละกันครับมันคืออคติตัวไหนไม่รู้นะครับผมลืมเหมือน gullibility bias อะไรที่เราได้ยินบ่อยๆเราจะเชื่อใครที่เราเจอหน้าบ่อยๆพบปะบ่อยๆพูดคุยด้วยบ่อยๆเราจะเริ่มชื่นชอบอีกฝ่ายครับตัวที่5คุณธรรมการแสดงทัศนคติของตัวเองออกมาเป็นครั้งคราวจะนำไปสู่ความไว้วางใจได้สุดท้ายแล้วครับเราก็อยากจะเชื่อใจคนที่เป็นคนดีถูกต้องไหมครับข้อที่6ความสนใจยิ่งเราแสดงออกให้อีกฝ่ายรับรู้ว่าเราสนใจในสิ่งที่เขาสนใจเราจะยิ่งได้ใจตอบกลับครับและข้อสุดท้ายครับความหมายคุณค่าและแรงบันดาลใจหากไม่แสดงผลงานของตนเองหรือคุณค่าที่เรายึดถือให้ชัดเจนก็มีโอกาสสูงที่อีกฝ่ายจะไม่รับรู้ดังนั้นครับเราควรจะสื่อสารค่านิยมสื่อสารแรงบันดาลใจออกไปว่าเราเชื่อในอะไรความลับของ The Library คืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟังเวลาเราจบคลิปเราจะสื่อสารบ่อยๆเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการนี่แหละครับคือการสื่อสารความหมายคุณค่าและแรงบันดาลใจมันคือแพทเทิร์นครับทุกท่านรู้ความลับหมดเลยทีนี้ครับจบเฟสที่1
เฟสสุดท้ายครับเฟสที่2คือถ้าคุณผู้ฟังเอาเฟสที่1ไปใช้ทุกท่านก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สื่อสารเก่งสื่อสารเป็นแล้วก็ได้เปรียบคนแล้วนะครับเพราะถ้าลองสังเกตดีๆมันไม่ได้มีแค่เรื่องทักษะการพูดครับมันมีตั้งแต่การเน้นอีกฝ่ายเป็นที่ตั้งการยอมรับจิตวิทยามนุษย์และการสร้างความสนิทสนมเริ่มซับซ้อนแล้วเห็นไหมครับเฟสสุดท้ายก็คือเทคนิคการสื่อสารครับ4ประการไม่ใช่เทคนิคการพูดนะครับเทคนิคการสื่อสารผู้เขียนท่านนี้ครับเขาเริ่มไว้แบบนี้ครับต่อไปนี้คุณผู้ฟังจะเริ่มเอาคำพูดอันเป็นอาวุธอันทรงพลังไปใช้และท่านจะมีเทคนิค4ข้อนี้ติดตัวและท่านจะได้เปรียบทุกคนเลยข้อที่1คนที่พูดเก่งจะไม่พยายามพูดในสิ่งที่ไม่จำเป็นครับทุกท่านครับคนเก่งจะพูดน้อยและพูดกระชับครับผมให้คุณผู้ฟังลองหลับตาแล้วก็จินตนาการถึงใครสักคนที่เราฟังเขาพูดไปพูดมาวนกลับมาที่เดิมออกนอกทะเลพูดเหมือนจะเป็นเรื่องสำคัญแต่สักพักหนึ่งฟังไปฟังมามันก็เรื่องเดิมนี่นาลืมตาได้ครับคุณผู้ฟังนึกเห็นภาพใครในนั้นบ้างครับบางทีเราอาจจะนึกเห็นภาพหน้าตัวเองออกมาก็ได้นะครับคนที่พูดเก่งจะพูดกระชับถ้าพูดเรื่องสำคัญเขาจะเตรียมสิ่งที่เขาพูดอยู่แล้วคืออันนี้เป็นความจริงที่ผมมีโอกาสได้เจอนะครับคนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนพูดวกไปวนมาแล้วก็พูดซ้ำอยู่ที่เดิมเขาไม่รู้ตัวครับและนั่นแหละครับหนึ่งในนั้นอาจจะมีเราอยู่ด้วยก็ได้ครับผมจะขอนำเทคนิคของผมให้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านเห็นภาพมากขึ้นเวลาผมจะสื่อสารอะไรเอาเป็นพอดแคสต์แล้วกันครับเมื่อผมพูดเป็นหัวข้อปุ๊บเมื่อผมจบหัวข้อผมก็จะไปหัวข้อใหม่เลยผมจะไม่ได้พูดซ้ำวนไปวนมาหรือถ้ามีก็จะพยายามรู้ตัวให้เร็วที่สุดแล้วก็ปิดหัวข้อนั้นมันจะไม่ยืดเยื้อมันจะไม่วกวนครับเท่านั้นแหละครับและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือคุณผู้ฟังสังเกตดีๆครับในการนำเสนอพอดแคสต์แต่ละครั้งผมจะแบ่งเป็นเฟสใน1เฟสก็จะมีข้อ1 2 3เฟสที่2ก็จะมีข้อ1 2 3การแบ่งเป็นเฟสแบบนี้ครับจะทำให้ตัวผมไม่ออกทะเลแต่ถ้าผมสื่อสารแล้วไม่มีเฟสไม่มีหัวข้อเลยโอ้โหไม่รอดเหมือนกันครับแต่เพราะอะไรครับเพราะผมมีแบบจำลองอาคารชั้นที่1ครับการรู้ว่าเป้าหมายในการสื่อสารครั้งนั้นคืออะไรนั่นเองจบข้อที่1ครับคนที่พูดเก่งจะพูดกระชับและไม่พูดในสิ่งที่ไม่จำเป็นข้อที่2ความใจดีคืออาวุธครับความจริงของมนุษย์ก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราโกรธเรากลัวเราไม่มั่นใจการสื่อสารต่อจากนั้นจะก่อให้เกิดปัญหาเสียเป็นส่วนใหญ่ครับอันนี้คือความจริงครับความใจดีคืออาวุธหากคุณผู้ฟังต้องการสื่อสารหรือซื้อใจใครเอาความใจดีไปด้วยเอาฟิลเตอร์การตัดสินออกและความโกรธทิ้งไปได้เลยครับเพราะมันไม่จำเป็นเอาความใจดีไปครับแล้วก็เคารพในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นอันนี้คือแบบจำลองอาคารส่วนแรกที่ผมพูดไปด้วยจำได้ไหมครับผมจะมีอีกความจริงอย่างหนึ่งมาให้คุณผู้ฟังนะครับเวลาโกรธอย่าเพิ่งตอบคำถามอย่าเพิ่งตำหนิใครเด็ดขาดต่อให้คนอื่นจะมองว่าเราเป็นคนอ่อนแอก็ต้องยอมครับเพราะเมื่อเราสื่อสารอะไรออกไปด้วยความโกรธปัญหามันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมความสัมพันธ์มันจะเกิดรอยร้าวและเมื่อมันเกิดแล้วมันซ่อมยากครับเมื่อโกรธจงอย่าเพิ่งพูดอะไรและเวลาที่คุณผู้ฟังเห็นแล้วว่าคนคนนี้จะต้องถูกตำหนิมันจำเป็นมากจริงๆมีวิธีตำหนิอย่างไรบ้างล่ะที่จะทำให้เราดูเป็นคนใจดีลองเอาไปใช้ดูนะครับสมมุติคุณผู้ฟังต้องการจะตำหนิใครสักคนจงเอาคำถามมาใช้ครับเพราะอะไรเราถึงเลือกทำแบบนี้หรอไหนเล่าให้ฟังหน่อยเหตุผลอะไรที่ตัดสินใจเลือกทางเลือกนี้ไหนเล่าให้ฟังหน่อยผมอยากเข้าใจใช้คำถามครับเพราะถ้าเราไปตำหนิตรงๆ 100% อีกฝ่ายจะต่อต้านเพราะมนุษย์ทุกคนมีกำแพงอีโก้อยู่ครับแต่การถามเนี่ยแหละครับ
มันคือการทำให้อีกฝ่ายได้มีโอกาสคิดและเขาก็จะได้คำตอบนั่นเองอย่าตำหนิแต่จงถามครับนี่คือวิธีการเขาเรียกว่าแนะนำคนด้วยความใจดีนั่นเองเทคนิคที่3ครับความไม่สบอารมณ์จะทำให้ท่านสื่อสารกับใครไม่เข้าใจดังนั้นครับจงดับไฟในบ้านของท่านก่อนครับสมมุตินะครับเวลาท่านโกรธใครก็ตามก็เปรียบเสมือนบ้านของท่านกำลังมีไฟมาลามอยู่ท่านไม่ต้องไปจับคนที่มาเผาบ้านท่านครับท่านไม่ต้องไปเรียกหาใครเลยท่านดับไฟบ้านตัวเองก่อนส่วนเรื่องที่เหลือช่างมันก่อนครับเดี๋ยวบ้านท่านจะไฟไหม้เวลาไม่สบอารมณ์ครับระวังการสื่อสารให้ดีครับและเทคนิคที่4ข้อนี้เรามักจะตายกันที่ข้อนี้ครับระวังความคิดที่ว่าต่อให้เราไม่พูดเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วสิเธอก็น่าจะรู้อยู่แล้วสิระวังความคิดแบบนี้ให้ดีครับมันอันตรายมากเพราะสิ่งนี้จะนำไปสู่ปัญหาผมจะขอยกบริบทในการทำงานแล้วกันนะครับสมมติท่านเป็นผู้นำบางทีผู้นำครับอาจจะไม่เลือกสื่อสารสิ่งสำคัญบางอย่างไปเพราะคิดว่าผู้ร่วมงานคนนี้เขาน่าจะรู้อยู่แล้วสิเพราะเขาร่วมงานกับเรามาตั้งนานจนภายหลังเกิดการไม่สื่อสารกันแล้วมันก็นำไปสู่ปัญหาเกิดผลงานที่มันไม่ตรงตามเป้าหรือความไม่ลงรอยซึ่งกันและกันมันมาจากตรงนี้ครับถึงเราไม่พูดเขาก็น่าจะรู้อยู่แล้วสิถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รักอันนี้เห็นได้ชัดเลยครับเราไม่บอกเขาเขาก็น่าจะต้องจำไว้สิเขาก็น่าจะต้องรู้อยู่แล้วสิและแน่นอนครับเขาไม่รู้ครับเขาลืมดังนั้นครับหากเราต้องการให้อีกฝ่ายเข้าใจหรือต้องการให้เขาทำอะไรสักอย่างเรามีหน้าที่ที่จะต้องเป็นฝ่ายเริ่มบอกก่อนครับสื่อสารออกไปก่อนอย่ามโนนั่นเองครับอย่าคิดเองเองเพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์ความคิดมุมมองมันแตกต่างกันมากเราจึงไม่สามารถเอาฟิลเตอร์ของเราไปยัดให้คนอื่นได้และเรามักจะคิดว่าเราเอาให้คนอื่นไปแล้วโดยจริงๆเรายังไม่เคยสื่อสารตัวตนของเราออกไปเลยด้วยซ้ำนี่แหละครับคือบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ครับคู่มือสื่อสารให้เข้าถึงใจคนเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ผมชอบนะครับและผมเชื่อว่าระหว่างคุณผู้ฟังมาตั้งแต่วิแรกน่าจะได้ความสนุกปนไปด้วยพอสมควรเพราะการสื่อสารมันเป็นเรื่องที่สนุกครับทุกท่านก็ใช้การสื่อสารทุกวันต่อให้ท่านไม่ได้พูดอะไรเลยตัวตนของท่านก็สื่อสารให้โลกรับรู้เช่นกันและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยามีตำราอีกหลายวิชาครับที่กำลังรอท่านอยู่ทุกท่านสามารถติดตามตำราเหล่านี้ได้ในพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราครับในที่อย่างนั้นเป็นสิ่งที่ผู้ร่วมงานและตัวผมพยายามคัดกรองเนื้อหาที่ดีที่สุดเท่าที่จะหามาให้ได้และเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับหากท่านได้เรียนในพรีเมียมคอนเทนต์ท่านจะไม่ได้ซื้อไปแค่ความรู้แต่ท่านได้ซื้ออิสรภาพให้ตัวเองด้วยเพราะความรู้หรือการศึกษาจะทำให้ท่านค้นพบอิสรภาพอิสรภาพนั้นจะทำให้ท่านกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับคุณไลออนแอบใช้โมเดลการสื่อสารกับผมหรือเปล่าครับเนี่ยอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ในเวลาเดียวกันครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับและขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับ